นะครับก็อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะครับที่โรงแรมบริเจนนะครับที่แชงกรีลาตอนนี้ก็เช้าแล้วตื่นนอนมาแล้วเรียบร้อยเก็บของเรียบร้อยเดี๋ยวเรากำลังจะออกทัวร์ต่อซึ่งวันนี้คิดว่าน่าจะต้องไปที่หนาวที่สุดเลยนะคือขึ้นไปบนเขาเลยอะออกซิเจนน่าจะไม่พอน่าจะต้องใช้ตัวถังตัวขวดออกซิเจนเลยอะแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วก็เช้ากันนะลานบุฟเฟ่ที่นี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อไปสักคนหนูแจกนะครับจ้ะสบายไหมโอ้สบายโอเคตอนนี้ก็มาแวะพักที่ระหว่างทางนะเพื่อที่จะมาเข้าห้องน้ำนั่นเองซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นที่ภูเขานั่นเองที่ว่าจะหนาวนะเดี๋ยวไปแวะเข้าห้องน้ำกันก่อนนะนี่ระหว่างทางที่ตรงแวะพักก็จะมีของขายเพียบเลยเห็นปะนี่แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนี้คือส่วนใหญ่พวกจุดแวะพักอ่ะมันจะมีร้านค้ามีอะไรเงี้ยคือถ้ามาที่จีนต้องเลือกจุดดีๆนะเพราะไม่งั้นบางที่ห้องน้ำก็อาจจะยังเก่าอยู่ได้แต่ว่านี้ก็ที่เราแวะอย่างเงี้ยมันก็ใหม่อยู่นะพี่อยากจะให้ดูว่าอากาศตอนนี้ที่จุดแวะพักรถนะก็คืออุ่นขึ้นมานิดนึงจากตรงโรงแรมนะใช่ถ้าเทียบกับที่โรงแรมแล้วจะหนาวกว่านี้เยอะเลยไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะไปก็พอก็ซื้อไปอ่ะเดี๋ยวเราซื้อไปเดี๋ยวก็ซื้อมากินเงินเสียคนก่อนว้าวก็คืออยากจะบอกว่าตอนนี้ระหว่างที่เราจะเข้าเมืองอี้เจียงใช่ไหมระหว่างที่เราผ่านมาจากเมืองเชงกิล่าตรงเนี้ยเราจะต้องมาเหมือนแบบว่าโชว์พาสปอร์ตอีกทีนึงเหมือนเป็นด่านผ่านว่าในประเทศเพราะประเทศมันใหญ่อะเนาะว่า
เคเรากำลังจะผ่านไปเมืองนี้แล้วนะให้เขารับทราบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตะกี้นี้ที่เป็นขายผลไม้ใช่ปะก็คือจะมีผลไม้ขายซึ่งแถบนี้ตรงจุดตรงเนี้ยก็สามารถมาแวะซื้อได้แล้วก็อยากจะให้ดูวิวตรงนี้นี่อยากจะให้ดูวิวเดี๋ยวหันไปดูวิวด้านหลังนี้นะนี่ว้าววิวจากตรงจุดที่เราผ่านเมืองแล้วต้องเอาพาสปอร์ตไปให้เขาอะดูวิวดิสวยมากนี่แล้วก็เดี๋ยวจะดูนะมีกลุ่มคนมาจีนมาแบบว่าไล่รำทำเพลงด้วยไม่รู้เพลงอะไรเหมือนกันนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูวิวจากกล้องส่องทางไกลนะไปดูว่าจะเห็นวิวเป็นอย่างไรบ้างนะตรงนี้มีกล้องส่องทางไกลตั้งไว้ด้วยอ่ะวิวน่าจะสวยเลยเนี่ยกล้องส่องทางไกลนี่เลยนะแต่ว่ากล้องเนี้ยมันไม่สามารถถ่ายเข้าไปในตัวกล้องส่องทางไกลได้อ่ะเดี๋ยวจะดูแทนทุกคนเองนะเห็นไรเปล่าวะมันน่าจะต้องเสียตังค์นะหรือเปล่าถึงจะสามารถแบบใช้งานได้อ่ะเหมือนมันต้องเสียตังค์ก่อนนะคิดว่าถึงจะใช้งานได้อ่ะหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเดินทางต่อไปที่เมืองลี่เจียงนะตรงนั้นผมจะไปขึ้นภูเขาที่เขาว่ากันว่าจะหนาวเอามากๆด้วยแล้วเดี๋ยวเรานั่งรถบัสเดินทางไปต่อกันตอนนี้ระหว่างทางที่เรานั่งรถบัสมาสักพักหนึ่งเราก็มาถึงตรงอุทยานภูเขามังกรหยกแล้วนะไฮไลท์ตรงนี้เลยที่คนเข้ามากันก็เดี๋ยวจะกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งกระเช้าขึ้นไปสู่จุดสูงด้านบนของภูเขาเลยนะเนี่ยเราจะให้ดูว่าผู้คนเยอะมากเพราะว่าคนที่มาก็คือจะต้องมากินร้านอาหารในอุทยานนี่แหละเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าอาหารจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะมีดูโชว์ด้วยเป็นโชว์ที่แบบกลางแจ้งเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูโชว์กันเขาบอกว่าโชว์เนี้ยจะเป็นโชว์ที่เป็นโชว์ของคนที่ทำเนี่ยเป็นแบบนักประพันธ์คนทำโชว์เนี้ยคือชื่อดังมากชื่อว่าจางอี้หมกนะเขาเป็นคนทำโชว์ที่ทำให้กับหลายๆที่อย่างเช่นที่กุ้ยหลินที่อะไรเงี้ยแล้วโชว์ของเขาส่วนใหญ่จะเป็นโชว์กลางแจ้งด้วยแล้วคนที่มาต้องมาดูเลยนะไปเดี๋ยวจะพาไปดูว่าอาหารจะเป็นยังไงนะกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูโชว์เสร็จแล้วก็ขึ้นกระเช้าไปกันนี่ไปไม่รู้อ๋อนี่เดี๋ยวจะให้ดูภูเขาด้านหลังนะเห็นปะว้าวข้างบนยังมีหิมะอยู่เลยอะดูดิสวยมากบริเวณนี้สวยจริงดูทางมาร้านอาหารนะลึกลับมากดูในอุทยานเนี่ยทางเข้าดูทางเข้าแต่ก็ถูกแล้วล่ะตรงนี้แหละร้านอาหารนะเดี๋ยวตามพี่ไกด์ไป
ว้าวเราเดินผ่านทางตะกี้นี้มาใช่ไหมแล้วก็จะมาเจอกับทางเข้านี้นี่ทางเข้าด้านหลังนี้ร้านอาหารก็คืออยู่ด้านในนี้เลยนะนี่มิจักรู้เลยว่าเดินผ่านทางมาขนาดนี้แล้วจะมีเจอร้านอาหารนะ เออจริงหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วที่ร้านตะกี้นี้ของอุทยานนะตอนนี้ก็เดินมาจะมาซื้อกาแฟเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูชมโชว์ของจางอีโบใช่ไหมซึ่งจะต้องนั่งกลางแจ้งเลยแต่ว่าโชว์จะยังไม่เริ่มเขาก็เลยให้เรามาซื้อกาแฟกินก่อนนะแล้วตอนเนี้ยเวลาเดินมาซื้อกาแฟที่ร้าน Lucky Coffee เดี๋ยวจะให้ดูวิวของภูเขาดูนั่นเห็นปะข้างบนมีหิมะอยู่เลยอ่ะดูดิว้าวคือตรงนี้มันเป็นอุทยานแล้วไงเพราะฉะนั้นอ่ะวิวตรงไหนก็สวยวิวตรงเราก็จะเห็นภูเขาหิมะมังกรหยกอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลยนี่ซึ่งกระเช้าที่เราจะขึ้นไปอ่ะจริงๆแล้วมันจะมี2แบบมันจะมีกระเช้าที่เป็นกระเช้าใหญ่กับกระเช้าเล็กซึ่งกระเช้าเล็กมันจะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งกระเช้าใหญ่มันจะขึ้นไปทางอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันซึ่งกระเช้าใหญ่ปิดเราก็จะต้องขึ้นกระเช้าเล็กนะซึ่งกระเช้าเล็กที่ไกด์เขาบอกว่าขึ้นไปมันจะเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆเลยถ่ายรูปก็สวยแล้วก็แต่ถ้าเป็นกระเช้าใหญ่มันจะขึ้นไปตรงหิมะเลยซึ่งมันจะหนาวมากแต่มันปิดพอดีเราก็เลยจะต้องไปที่กระเช้าเล็กแทนซึ่งก็คิดว่าสวยเหมือนกันเดี๋ยวไปซื้อกาแฟเดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปชมโชว์เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไม่รู้จะถ่ายได้ไหมนะถ้าถ่ายได้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าโชว์นี้จะเป็นยังไงอยากจะโชว์ให้ดูนะภายในอุทยานเนี่ยมีธงผ้าสีด้วยธงผ้าสีก็อย่างที่บอกแล้วว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีซึ่งมันจะเป็นคำเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนตรงนี้มันจะเป็นคำที่เป็นภาษาแบบของทางชนเผ่าที่แบบให้โชคดีอะไรเงี้ยนี่เต็มเลยโหเต็มนี้เลยนะนี่จริงๆดูว้าวมันจะอยู่ตรงใกล้ๆตรงร้านกาแฟที่เรามาซื้อสวยมากเลยนะจริงเนี่ยแล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นแบบร้านอาหารร้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีนี่กระดิ่งอีกแล้วกระดิ่งอวยพรมีคนเขียนอวยพรเพียบเลยว้าวตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนร้านอาหารเยอะๆเป็นแบบเหมือนคอมมูนิตี้มอลล์หน่อยๆนะของที่จีนเนี่ยด้านหลังเนี่ยดูดิร้านอาหารเพียบเลยแต่ว่าเรากินมาเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตรงกลางนี่มีอย่างนี้เลยเป็นแบบเหมือนวงเวียนตรงกลางเนี่ยแล้วก็นั่นข้างหน้ามีผ้าสีที่ตรงอุทยานเขามังกรหยกนะเดี๋ยวตะกี้นี่เห็นผ้าสีแล้วใช่ป่ะตรงนี้มีผ้าสีอีกเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูนี่คืออะไรแบบนี้จริงๆแล้วถ้าเคยใครที่ไปเที่ยวแถบทิเบตจะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้เยอะมากเลยนะใช่หรือไปเอเวอเรสต์ก็เห็นนะจริงๆแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเขาก็ทำมาให้ดูตรงนี้เลยเนี่ยว้าวคือจริงๆผ้าสีเขาผูกไว้เพื่อเป็นแบบเขาเรียกว่าคำอวยพรเพื่อความโชคดีใช่ไหมแต่พอเขาผูกเยอะๆแบบนี้
มันกลับดูสวยและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งได้เลยอ่ะเนาะกับฉากหลังดูดิวิวภูเขาอย่างนี้เลยอ่ะน่าจะเป็นภูเขามังกรหยกนะข้างบนเนี่ยนั่นน่ะกดไลค์เลยอ่ะเยี่ยมมากไปเดี๋ยวกลับไปเอากาแฟกันนะแล้วไปชมโชว์กันไปตอนนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ภายในจุดที่จะชมโชว์แล้วนะเดี๋ยวจะนี่ป้ายข้างบนนี้เห็นปะ Impression หลี่เจียงนี่แหละคือโชว์ที่เราจะชมซึ่งเขาเรียกว่าผู้ประพันธ์หรือผู้จัดทำโชว์เนี้ยคือคุณจางอี้หมูนะเขาก็ทำโชว์หลายๆโชว์ในจีนเลยนะถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวที่ไหนมันก็อาจจะมีโชว์ได้ก็ลองไปดูได้นะที่นี่เลยนี่เดี๋ยวรอชมโชว์กันนะโชว์จะเริ่มตอนประมาณบ่ายโมง20นะตอนนี้ก็มานั่งรอจะชมโชว์ชื่อว่า Impression ลี่เจียงที่ประพันธ์โดยคุณจางอี้หมูแล้วนะสถานที่ก็คืออย่างนี้เลยนี่กลางแจ้งอย่างนี้เลยนะร้อนให้ออกซิเจนขนาดจะร้อนหรือหนาวก็ไม่รู้นะตอนนี้บอกไม่ถูกแล้วเนี่ยแล้วก็นี่จะให้ดูเวทีเป็นกลางแจ้งและข้างหลังคือภูเขามังกรหยกเป็นวิวด้านหลังนี้เลยว้าวมากนี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่ด้านหลังนี้นี่เป็นเวทีโชว์แล้วก็ด้านบนนั้นเป็นภูเขามังกรหยกนี่ถ้าเทียบแล้วก็คือประเทศจีนเขาจะชอบมีการโชว์การแสดงกลางแจ้งแบบนี้เลยนะก็ถ้าใครไปเที่ยวเมืองไหนมีการแสดงลองไปดูได้นะ我们的心也是干净的，我们将在这里为你演出60分钟。乐团的朋友，你好。我们去玉龙第3国了，那里有白色的路跟地，红色的路。คืออยากจะบรรยายระหว่างตอนที่ดูโชว์นะไม่รู้จะบรรยายว่าหนาวหรือร้อนดีตอนนี้เหมือนข้างนอกมันหนาวแต่พอเข้ามาในเนี้ยนั่งดูโชว์อยู่คือร้อนนะก็เลยงงเหมือนกันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะตอนนี้อากาศแต่โชว์นี้สนุกมากเลยนะTell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to ตอนนี้เราก็มาเดินอยู่บนตรงทางขึ้นกระเช้าแล้วนะนี่เดินไปตามทางนี้เลยนี่ขึ้นกระเช้าว้าวตอนนี้เราถึงกระเช้าแล้วนะกำลังจะขึ้นกระเช้าแล้วนี่เฮ้ยไป
โอ้ว้าว ว้าว คือพล็อตของกระเช้าทีนี้นะ มันไม่หยุดให้เราเลยนะ คือเราต้องวิ่งขึ้นมาเอง ถ้าวิ่งขึ้นไม่ทันก็ดูอันตรายได้อยู่นะ next ว้าว ของเขาไหม เป็นความสูงมาเรื่อยๆแล้ว เนี่ยของเขาไหมล่ะ ว้าว ไม่รู้ข้างบนจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอดูนะ ของเขาไปเสียของตัวเอง นี่ หมดแบตหมดแล้ว วิดีโอ ถ่ายเก่งถ่ายเก่งเก่งเลยที่จริงมันหมดไวอากาศเย็น ก็ตอนนี้ก็ลงมาจากกระเช้าแล้วนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเดินบนภูเขานี้กัน ไป นี่ ฮึบหนาวหรือร้อน เอาดี หนาวเลย ๆ หนาวหรือร้อน เอาดีๆ ใส่ชุดขนาดนี้เนี่ยหนาวหรือร้อน เอาดีๆ เต็มมาก ร้อนแทนแล้วมั้ย เดี๋ยวจะให้ดูวิวนะ เดี๋ยวจะให้ดูวิว นี่ 禁在景区内室外吸烟、野炊、烧荒、烧火取暖、พอ 烧垃圾、烧生 ขึ้น 烧 กระเช้ามาถึงตรงจุดด้านบนตะกี้ที่เราถ่ายรูปตรงนั้นอ่ะ เราก็จะต้องนั่งรถกอล์ฟอีกนะ เพราะว่าเขาจะพาเราไปตรงทุ่งหญ้าแหมทุ่งหญ้าโล่งๆเลย เดี๋ยวเราไปดูทุ่งหญ้านั้นกัน ซึ่งตอนนี้คือคนเยอะมากนะ ดูดิ คนมาเยอะมาก นี่ โอ้เป็นป่าแบบอุดมสมบูรณ์เลย จับอีกแล้ว ว้าว คือเขาทำให้เราไปเที่ยวแบบเป็นสเต็ปเลยนะไล่ตั้งแต่กระเช้าขึ้นมาจนกระทั่งมานั่งรถกอล์ฟข้างหลังนี้ไปเลยครับเชิญเลยครับไปตีกอล์ฟต่อแล้วเหมือนกันดิ ป่ะไปโอเค ไปตีกอล์ฟต่อ ไปตีกอล์ฟกันไม่ใช่ ต้องสอนเขาเลยสอนนะผม ถึงแล้วไป ไปกลาง ค่อยๆลงนะครับ อย่ารีบโอเค ไปครับ กระป๋องแม่อยู่ด้านนี้นะตรงนี้ เพราะไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับขอโทษค่ะไปก่อนเลยครับ ถึงแล้วไป let's go เฮ้ยเดี๋ยวจะให้ดู ข้างหลังมีภูเขานั่นน่ะนั่นที่มีหิมะน่ะคือตั้งบนสุดๆนั้นยังมีหิมะอยู่นะ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเรามาอยู่ตรงนี้เพราะว่ากระเช้าใหญ่มันขึ้นไม่ได้อะนะเนี่ยดูป้าย
ได้ปะนี่ว้าวเดี๋ยวจะให้ดูวิวนะคืออยากจะบอกว่าตอนเนี้ยอากาศมันไม่ได้ร้อนแล้วก็ไม่ได้เย็นจนเกินไปคือสบายมากเลยนะเนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูวิวนะนี่คือวิวของว้าวมีหิมะอยู่ข้างบนด้วยอะตรงเนี้ยยังมีหิมะเลยเนี่ยเห็นปะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเราขึ้นมาจุดสุดตรงนี้ใช่ปะคือตรงเนี้ยมันยังไม่ใช่จุดสุดของภูเขาหิมะมังกรหยกนะเพราะว่าตรงจุดที่ขึ้นไปได้สุดกระเช้ามันปิดเขาก็เลยพามาในจุดที่มันอาจจะต่ำลงมาหน่อยแต่ก็ได้เห็นวิวที่อลังการเหมือนกันแล้วก็นี่เดี๋ยวจะให้ดูแผนที่ตรงนี้เมื่อกี้เราขึ้นมาตรงนี้ใช่ปะนั่งรถกระเช้าขึ้นมาตรงนี้แล้วเราก็นั่งรถมาทางนี้พอนั่งมาถึงตรงนี้เราก็จะมาอยู่ตรงนี้นั่งรถกอล์ฟแล้วเราก็จะมาเจอกับทุ่งหญ้าตรงนี้กว้างๆถ่ายรูปได้สวยเลยกดไลค์อีกแล้วคือสวยมากชอบมากธรรมชาติมันดีมากเลยเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูตัวนู้นเขาเรียกว่าตัวอะไรนะเดี๋ยวเดินไปดูกันตะกี้ถามพี่ไกด์มานะเขาบอกว่าตัวจามารีหรือไม่ก็แพะแต่ถ้าจามารีตัวมันจะใหญ่หน่อยใหญ่กว่าแพะหน่อยซึ่งเดี๋ยวจะเดินไปดูใกล้ๆตะกี้เห็นอยู่นะเห็นอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้นี่เห็นอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวจะเดินไปดูใกล้ๆเดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆเดี๋ยวนะไปไหนแล้วอยู่ตรงนู้นโอเคเดี๋ยวเดินไปดูเฮ้ยชอบบรรยากาศนี้มากเลยมันแบบว่าดีมากเลยประเทศจีนเนี่ยจริงๆที่เที่ยวเยอะนะถ้าใครอยากจะมาเนี่ยคือมาได้เลยแต่ว่าการเดินทางก็อาจจะต้องเช็คนึงเพราะว่าถ้าไม่ได้มากับทัวร์แล้วมันก็อาจจะไม่รู้ว่าจะง่ายหรือจะยากต้องลองเช็คดูให้ดีว่าถ้าจะไปในที่ต่างๆจะเดินทางไปได้อย่างไรบ้างใช่แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวนี่ฉากหลังคือภูเขาเลยนะนี่เห็นปะนี่เจออยู่ตัวหนึ่งนี่ตรงนั้นเห็นปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวแพะหรือจามารีน่าจะจามารีนะตัวใหญ่หน่อยเนี่ยดิมันก็อยู่ตรงเนี้ยนะถามว่าน่ากลัวไหมอันตรายไหมตอบไม่ได้เลยเราว่าเราดูอยู่ห่างๆก็ดีนะเพราะว่าเข้าใกล้มากแล้วเดี๋ยวเกิดมันหงุดหงิดแล้วควิดเราขึ้นมายุ่งเลยนะเดี๋ยวเราไปใส่ชุดชาวจีนแล้วเดี๋ยวจะไปใส่ชุดชาวจีนแล้วก็ถ่ายรูปกันนะไป就拍好了，自己拍2张。付了。เป็นหัวหน้าชนเผ่าเลย不是，因为我吃了腿皮子。那个是他的衣服。衣服的帽子。finish เสร็จแล้วนี่โอเค你那里扫一下。how much 30。โอเค30เดี๋ยวกลับมาจ่ายนะ I will pay you back later นี่จะไงใส่ชุดพื้นเมืองพอไหมเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันดีกว่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวลองไปยืนตรงนี้ตามมานี่กับวิวภูเขาที่มีน้ำแข็งอยู่ข้างหลังนะ เฮ้ยเขาเรียกว่าขึ้นมาบนภูเขาแล้วต้องแต่งตัวแบบนี้นะจริงๆนี่คือออฟฟิศของเราประมาณนี้ที่เราได้จะทำการนี่คือออฟฟิศของเราประมาณนี้ออฟฟิศที่เราได้ทำการแต่งตัวมานะ
นี่หัวจะหลดเท้าเลยเก๋ดีมีโอกาสครั้งนึงก็ลองมาแต่งตัวกันดูนะนี่เลยโอ้หมวกจะปิวนะหมวกจะปิวนะที่นี่หมวกมันปิวง่ายอ่ะนี่แต่เก๋ดีนะดูชุดดิ They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who were you to... A few minutes later หลังจากผมลงมาจากกระเช้าแล้วผมก็นั่งรถต่อมาที่ทะเลสาบสีน้ำเงินนะซึ่งผมไม่นั่งรถกอล์ฟมาเหมือนตอนที่นั่งมาตอนแรกเลยซึ่งตรงเนี้ยทะเลสาบเนี้ยก็จะอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เลยนะอยู่ใกล้ๆกับภูเขาที่ผมเพิ่งไปมาเมื่อกี้นี้เลยที่ขึ้นไปมาภาพตรงหน้าผมตอนนี้คือสวยมากๆเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวตรงหน้าผมนี้เลยตอนนี้อยากให้เห็นด้วยว่าคนจีนมาเที่ยวเยอะมากๆเลยนะผมอยากบอกว่าเมื่อกี้ผมเห็นคนเอามือสัมผัสน้ำด้วยงั้นเดี๋ยวผมจะลองเอามือเป็นสัมผัสน้ำที่ทะเลสาบแห่งนี้ดูนะเดี๋ยวลองนะคืออากาศมันก็เย็นอยู่แล้วไม่รู้ว่าจับไปแล้วจะยิ่งเย็นกว่าเดิมเลยนะเดี๋ยวลองดูโอ้อยากบอกว่ามือเย็นมากเลยอากาศเย็นแล้วมือก็เย็นอย่างนั้นกับฉากเบื้องหน้าเนี้ยที่เป็นภูเขาหิมะมังกรหยกแบบนี้เลยนะสวยงามมากๆเลยจริงๆเดี๋ยวเราเดินไปตรงตัวจามมารีตรงนู้นนะเขาบอกว่าตรงนั้นก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกันแล้วก็วิวสวยด้วยไปนี่เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นนะนี่ตรงตัวจามารีนี่ตัวจามารีเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูนี่ด้านหลังนี่คือตัวจามารีนี่ตัวนี้ตัวสีขาวนี่โว้ตัวใหญ่มากๆเลยดิว้าเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแล้วเขาก็สามารถนั่งถ่ายรูปได้นะว้าวแต่ก็อาจจะต้องเสียตังค์นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่โอเคมากเลยนะตัวจามารีเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองนี่ส่องกล้องดูซิว่าจะเห็นอะไรบ้างไม่รู้ว่าต้องเสียตังค์หรือเปล่านะเดี๋ยวดูนะส่องกล้องไปแล้วแต่มันไม่เห็นอะไรเลยไม่รู้ว่าต้องเสียตังค์หรือเปล่านะอุ้ยนี่แล้วก็ดูวิวแม่น้ำนี่วิวแม่น้ำนี่ว้าวเป็นขั้นบันไดอย่างนี้เลยว้าววิวตรงสะพานนั้นน่าจะสวยแน่นอนเนี่ยจริงๆนะในอุทยานนี้ก็เที่ยวได้หลายที่อยู่นะไปทั้งบนเขาใช่ไหมที่เราไปมาหรือจะมาตรงแม่น้ำตรงเนี้ยตรงทะเลสาบสีเงินเนี่ยแล้วก็ตรงหุบเขาตรงนั้นก็เที่ยวได้หรือว่าถ้าขึ้นกระเช้าใหญ่ไปก็จะเป็นหิมะตกเลยข้างบนสูงกว่า 4,700 กว่าเมตรเลยคือมาเที่ยวได้หลายที่นะในอุทยานเนี้ยใช่ถ้าใครมาก็คือเอาจริงๆอยู่ได้ทั้งวันเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยใช่แนะนำเลยก็ตอนนี้ก็เสร็จจากนะทะเลสาบสีเงินแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อเพราะอุทยานแห่งชาติแห่งนี้มีที่เที่ยวเยอะมากเดี๋ยวตามไปดูกันตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีน้ำตก
เหมือนกันแล้วก็มีแม่น้ำด้วยคิดว่าน่าจะต่อมาจากฝั่งนู้นแหละที่เราถ่ายรูปตะกี้นี้ที่ตรงทะเลสาบสีเงินนะแล้วก็เนี่ยด้านหลังนี้นี่น้ำตกไหลแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวเอาค่อยใกล้ๆนะนี่นี่แล้วก็มีฉากเบื้องหลังเป็นภูเขาที่มีหิมะอยู่ข้างบนนี่แล้วก็เดินมาเจอร้านค้าร้านอะไรก็ไม่รู้ตรงที่เรามานี่นะให้ลองชิมหรอนี่มันคืออะไรเอ่ยปลาย่างอร่อยนะว้าวอร่อยเลยอ่ะอยู่ตรงข้างๆแม่น้ำนี้เลยนี่ร้านเนี้ยว้าวเลยอ่ะแล้วไม่พอนะมีร้านขายน้ำด้วยนะนี่มีโชว์เมนูน้ำด้วยเขาเรียกว่ากินไปพร้อมกับชมวิวแม่น้ำไปสุดยอดอีกแล้วซองหน้าตาเป็นแบบนี้นะซื้อจากร้านเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวจะลองชิมดูว่าเหมือนที่เราชิมไหมนะปลาหมึกนะบ้านเราอ่ะปลาหมึกนะปลาที่มีกล้างใช่ไหมก็อร่อยดีอยู่นะก็อร่อยดีอยู่นะครับปลาหมึกบ้านเราเดี๋ยวจะพาเดินมาตรงนี้นี่ตรงกลางของสะพานเดี๋ยวดูนะนี่ตรงนี้มันก็คือแม่น้ำจากทะเลสาบตะกี้นี้แหละแล้วก็ตรงนี้มันก็เหมือนมันก็ยังไปต่ออีกนะไหลไปต่อแต่เหมือนมันจะสุดๆแล้วอะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้น้ำตกมันก็จะไหลลงมาใช่ป่ะแล้วก็เนี่ยยาวทางนี้ใช่ป่ะข้ามสะพานไปทางนี้นี่แล้วก็ไหลไปต่อแต่คิดว่าต่อจากนี้ไปก็ไม่น่าจะมีมุมที่มันถ่ายรูปสวยแล้วไหมเพราะว่ามันดูแบบเป็นป่าลึกๆแล้วอ่ะเนี่ยแต่ว่าตรงนี้เขาก็ทำสะพานทำอะไรเงี้ยก็ถ่ายรูปสวยเลยนะนี่ด้านหลังนี้เสร็จจากอุทยานทั้งหมดแล้วนะคิดว่าก็คงจะกลับแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวเย็นกันแล้วก็คงจะเข้าโรงแรมเดี๋ยวไปดูว่าข้าวเย็นอาหารเย็นจะเป็นยังไงนะไปกันถ่ายรูปกับรูปปั้นไม่ใช่ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะเดี๋ยวเราจะมากินร้านอาหารอยู่ที่ร้านนี้นี่เขาบอกว่าจะเป็นเมนูแซลมอนเลยนะเดี๋ยวลองไปกินดูว่าจะเป็นยังไงไปร้านนี้ชื่อร้านว่าเมืองบีนเฮลป์ซุป1ป้ายข้างบนไปเข้าไปในร้านกันตอนนี้นะครับก็หลังจากที่เรากลับมาถึงโรงแรมแล้วใช่ปะก็ออกมาเดินนี่เป็นถนนในเมืองลี่เจียงเดี๋ยวอยากจะให้ดูเมืองนี้นะโอ้โหตอนนี้เราเดินมาเป็นอะไรก็ไม่รู้มีร้านค้าแบบขายอาหารอย่างเงี้ยเป็นแบบฟู้ดอย่างเงี้ยเต็มเลยเนี่ยแล้วก็มีร้านนี่ชื่อว่าชากีเป็นร้านขายชานะนี่ว้าวข้างหน้านู้นก็น่าจะเป็นห้างอ่ะเนี่ยแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีร้านอาหารเพียบเลยนะตรงเนี้ยก็คือว่าออกมาเดินนะอยากจะรู้ว่าเมืองนี้เป็นยังไงตอนกลางคืนใช่ป่ะแล้วก็โหเห็นแบบแสงสีเพียบเลยอ่ะจริงๆเอาจริงๆเมืองลี่เจียงเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่มากเลยนะนี่มาถ่ายรูปมานั่งกันไปดิเห็นปะรูปปั้นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
รูปปั้นตรงเนี้ยตรงเนี่ยนี่ เอาจริงมานั่งได้อยู่นะแล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปดูเรื่อยๆนะเจออะไรแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนี่เผื่อเราได้ลองกินอะไรแปลกๆนะมีไหมไม่รู้นะเดี๋ยวต้องลองดูตอนนี้ก็เดินหลังจากที่เดินมาใช่ปะก็มาเจอร้านที่ชื่อว่านี่ชากีไม่รู้เขาบอกที่ไทยก็มีเหมือนกันนะแต่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเพราะไม่เคยกินเหมือนกันนี่เมนูก็จะเป็นก็จะมีชาต่างๆมากมายแล้วเราก็สั่งไปแล้วซึ่งเดี๋ยวดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะก็นี่หลังจากที่สั่งชาไปนะครับตอนนี้ก็ได้ชามาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาก่อนหน้าตาของชาเป็นอย่างนี้นี่อันนี้เป็นชามะนาวนะข้างในมีมะนาวด้วยเดี๋ยวจะลองชิมดูนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวลืมไปว่ามันต้องมีฝาข้างในใช่ไหม เดี๋ยวนะคือความที่ไม่รู้ตะกี้นี้แล้วก็นึกว่ากินได้เลยปรากฏว่ามันมีฝามันมีฝาข้างในอีกทีหนึ่งต้องแกะออกก่อนนะคือไม่รู้นั่นเองนะประเด็นโอเคได้กินเรียบร้อยแล้วประสบการณ์แรกก็คือมันก็ออกแนวชามะนาวอยู่นะอร่อยอยู่นะเอาจริงเขาบอกว่าที่ไทยมีร้านนี้ด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากจะกินก็ลองดูได้นะลองไปหาดูได้ไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนกันนะนี่มีมะนาวด้วยมีมะนาวเป็นลูกๆข้างในเลยแล้วมีเนื้อมะนาวด้วยเห็นปะเห็นเนื้อมะนาวปะกดไลค์เลยตอนนี้ยืนอยู่ที่ถนนแห่งหนึ่งในเมืองลี่เจียงนะนี่ถนนแห่งนี้อยากจะให้ดูมีแสงสีเสียงมากมายมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆเพียบเลยนะคือถ้าใครแบบอยากหาอะไรกินอย่างเงี้ยมาเที่ยวเมืองลี่เจียงก็จริงๆมาถนนเส้นนี้ได้เลยนะแล้วก็อย่างที่รู้ว่าตอนเนี้ยมากับทัวร์ใช่ไหมที่ประเทศจีนเนี้ยแล้วเจอน้องคนหนึ่งที่มาเที่ยวคนเดียวแล้วเลยอยากขอสัมภาษณ์มากเลยว่าแบบมีความรู้สึกยังไงและคิดยังไงที่มาเที่ยวคนเดียวนะเดี๋ยวไปเจอเขาเลยนี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามกันครับชื่ออะไรครับชื่ออ้อมใจค่ะชื่ออ้อมนะครับแล้วที่มาเที่ยวเนี้ยคือคิดยังไงถึงมาเที่ยวจีนครับก็ยังไม่เคยมาก็เลยอยากลองมาดูค่ะแล้วมาแล้วเป็นไงครับรู้สึกไงครับก็โอเคเหนื่อยดีหนาวด้วยปกติคือเที่ยวเองไหมครับปกติเที่ยวเองค่ะแล้วอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้ตัดสินใจเที่ยวเองครับเพื่อนไม่ครบจริงเหรอเพื่อนไม่ครบเหรอเปล่าแบบว่าเพื่อนไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็แบบเวลาไม่ค่อยตรงกับเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยใช่แล้วเป็นไงบ้างพอเที่ยวเองแล้วรู้สึกไงครับสนุกมากใช่ไหมลองเที่ยวดูโอเคก็คือว่าจริงๆแล้วคือแบบเจอแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่แบบน่าทึ่งมากเพราะว่าหลายๆคนเขาจะชอบบอกว่าเที่ยวเองแบบได้หรอเป็นไปได้หรอแบบบ้าบอหรออะไรเงี้ยมีด้วยนะแต่พอได้รับรู้แล้วจะรู้ได้ว่าโลกเนี้ยจริงๆถ้าเรารอใครมันก็ช้าเนาะมันก็จะแบบใช่กว่าจะไปอย่างเงี้ยเราก็ไปเที่ยวเองเลยจริงใช่ไหมแล้วอันนี้คือมาจากที่ไหนกรุงเทพเลยปะมาจากอุดรค่ะเป็นคนอุดรได้นี่ไว้เผื่อมีโอกาสได้ไปเที่ยวอุดรนะได้มาเลยยังไงก็ขอบคุณสำหรับการสัมภาษณ์นี้นะครับโอเคค่ะเดี๋ยวไว้มีโอกาสได้เจอกันอีกได้โอเคครับสวัสดีค่ะ The next day ครับก็อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่ลี่เจียงนะครับเช้านี้ก็ทัวร์เนี่ยที่เรามาเนี่ยให้ออกสายได้หน่อยให้ออก 9 โมงนะเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวเช้าที่โรงแรมก็ไลน์บุฟเฟ่ต์จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะเตรียมตัวลงไปกินก่อนเดี๋ยวจะให้ดูว่าอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่นะเดี๋ยวจะลองเปิดกระจกแล้วก็ลองเอามือไปสัมผัสดูว่าความหนาวมันจะเท่าไหร่ที่เมืองลี่เจียงตรงนี้นะเดี๋ยวลองดูนี่เฮ้เอาจริงอ่ะก็เหมือนเย็นๆคือไม่ได้หนาวถึงแบบขนาดนั้นนะเย็นๆเหมือนแบบถ้าใส่เสื้อแจ็คเก็ตสักตัวหนึ่งก็น่าจะโอเคอ่ะเย็นๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยถือว่าอากาศที่เรามาไม่ค่อย รุนแรงเท่าไหร่คืออาจจะมีช่วงที่หนาวบ้างอย่างตอนที่เราอยู่แชงกรีล่าใช่ป่ะแต่ว่าพอมาถึงตรงเนี้ยหรือที่อื่นๆน่ะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าถ้าเราใส่เสื้อแบบแจ็คเก็ต
หรือเสื้อกันหนาวสักตัวหนึ่งหรือใส่เสื้อทับข้างในสักตัวหนึ่งมันก็โอเคมันก็อยู่ได้เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะลงไปกินอาหารแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารที่นี่จะเป็นไงนะด้านหลังผมนี่นะคือโรงแรมที่ผมมานอนเมื่อคืนนี้เลยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ที่ผมมานอนมันมืดมากก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะเลยมาถ่ายตอนเช้านี้แทนให้ดูแล้วก็ตอนนี้รถบัสมาพร้อมแล้ววันนี้นะเดี๋ยวขึ้นรถบัสแล้วไปเที่ยวกันต่อวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะเที่ยวอยู่ที่ประเทศจีนเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จปุ๊บก็จะเดินทางกลับกันเลยเดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวกันต่อก็เขาบอกว่าพี่ไกด์บอกว่าเช้าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่เมืองโบราณลี่เจียงเลยก็ที่เนี่ยได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยไม่รู้ว่าที่นี่จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเดินทางไปดูว่าที่เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะไปตอนนี้ผมก็ไม่อยู่ที่ตรงหน้าทางเดินถนนคนเดินลี่เจียงแล้วนะตรงนี้ก็คือจะเป็นซุ้มสไตล์จีนแบบนี้เลยซึ่งวันนี้คือเดี๋ยวเราเที่ยวที่เสร็จแล้วเราก็จะกลับประเทศไทยเลยตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราเดินเข้าไปผ่านซุ้มประตูจีนนี้ไปซึ่งมีรูปมังกรปั้นอยู่2รูป2ตัวตรงนี้เนี่ยนะเราก็จะมาเจอกับซุ้มดอกไม้สวยๆแบบนี้เลยคือที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะตั้งใจปลูกต้นไม้แบบนี้มากๆเลยนะซึ่งสวยมากๆแล้วเราก็จะเดินผ่านช่องทางประตูนี้เข้าไปซึ่งพี่ไกด์เขาได้เตรียมตั๋วทิเก็ตไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะพอเราผ่านเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเจอกับต้นไม้แบบนี้เลยซึ่งเป็นต้นซากุระสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะนี่ด้านหลังผมแบบนี้เลยซึ่งตรงนี้จะเป็นต้นซากุระที่สวยงามมากๆเขาก็ปลูกเอาไว้นักท่องเที่ยวก็จะชอบมาถ่ายรูปมากๆตรงนี้แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นทะเลสาบด้วยซึ่งสวยงามมากๆเลยอย่างที่เห็นแบบนี้เลยนะนี่ด้านหลังผมนี้เลยจะพาเดินไปดูตะกี้ที่บอกไว้ตรงนี้ก็มีต้นซากุระเหมือนกันนี่ทางกลุ่มทัวร์ที่มาด้วยกันก็คือพี่ๆเขาก็ถ่ายรูปกันสวยงามมากเลยแล้วก็ด้านหลังก็เป็นฉากของภูเขาด้วยแล้วก็ด้านหน้าผมนี้ก็เป็นเหมือนลำธารเลยที่ไหลเข้าไปสู่เลคหรือทะเลสาบตะกี้นี้ที่พาไปดูนะตรงนี้ก็คือเป็นน้ำใสสวยมากๆแล้วก็ตรงนี้อากาศดีมากๆด้วยและที่สำคัญตรงนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยนะใครที่มาเมืองลี่เจียงนี้ก็แวะมาดูได้เลยสวยงามมากๆจริงๆตรงนี้เป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูมีสะพานด้วยแต่ว่าสะพานตรงนี้จะทำเป็นหลังคาสไตล์จีนแบบนี้เลยสวยงามมากซึ่งจะเป็นสะพานพาเดินเข้าไปสู่ด้านในนะบริเวณตรงโซนนี้นะทางเดินตรงนี้นะจะมีดอกไม้ล้อมรอบแบบนี้เลยรอบคลองแบบนี้เลยแล้วก็คลองนี้นะอยากจะให้ดูมันใสมากๆเลยอะมองเห็นตัวปลาด้วยคือน้ำใสมากๆอากาศดีมากๆใครที่มาเดินที่ถนนคนเดินนี้นะก็มาเดินริมคลองนี้ได้เลยนะได้บรรยากาศดีถ่ายรูปสวยงามแน่นอนหลังจากที่เดินมาเรื่อยๆนะเราจะมาเจอสะพานแบบเนี้ยซึ่งสะพานแบบนี้ก็จะอยู่เรียบลำคลองแบบนี้เลยไปเรื่อยๆนะมีโคมแดงแบบนี้ด้วยสวยมากเอาจริงๆที่เนี่ยคือว่ามันเป็นเมืองโบราณก็จริงนะแต่มันไม่ได้ว่าจะเหมาะแค่คนโบราณอย่างเดียวหรือคนแก่อย่างเดียววัยรุ่นก็มาเดินได้นะเพราะว่าข้างในมีร้านค้ามีอะไรน่าสนใจมากแล้วก็น้ำเนี่ยใสมากเลี้ยงปลาด้วยนะมีปลาคาร์ปลาอะไรเพียบเลยอ่ะป้าเดี๋ยวเราไปโดนโซนอื่นกันต่อนะด้านหลังนี้เลยนะคือป้าย World Heritage Site ใช่ปะที่เมืองลี่เจียงที่บอกว่าเขาได้รับเมืองมรดกโลกก็คือป้ายนี้เลยนะนี่สัญลักษณ์นี้เลยเดี๋ยวตรงเนี้ยจะเดินเข้าไปต่อเพราะว่าเขาบอกตรงนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะไปเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกันระหว่างทางที่เดินมานะคือหลายๆที่มันก็จะมีให้เราเปลี่ยนชุดใส่ชุดจีนแล้วถ่ายรูปใช่ปะที่นี่ก็มีเหมือนกันนะที่เมืองโบราณเนี่ยดูดิเนี่ย
คนเขาก็นิยมมาใส่ชุดถ่ายรูปเหมือนกันนะมันก็เป็นธุรกิจอย่างหนึงที่เขาสร้างรายได้ให้กับคนท้องถิ่นได้อะนี่ฝั่งนู้นก็มีนี่เปลี่ยนชุดถ่ายรูปนะนี่เห็นป่ะนี่เหมือนกันคือถ้าใครมาลองเปลี่ยนชุดถ่ายรูปดูนะมันก็ได้รูปไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะในเมืองโบราณนี้นะไม่ได้มีแค่แบบของทั่วไปอย่างเดียวอะแบรนด์ต่างๆก็มาเปิดเหมือนกันนะอย่างเช่นนี่ Starbucks เห็นป่ะนี่แล้วก็มีพิซซ่าฮัทนั่นแล้วก็มี KFC หลายร้านมากๆอะตรงเนี้ยคือมันก็เป็นเมืองโบราณที่ผสมผสานของใหม่เข้าไปด้วยกันนะเท่มากเลยนะอยากจะบอกจริงเดินมาเรื่อยๆใช่ไหมในเมืองโบราณลี่เจียงเนี่ยนะของขายเยอะมากอยากจะบอกเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะตามหาอยากจะซื้อคือแมกเนตนั่นเองเดี๋ยวลองไปดูนะว่าจะเจอแมกเนตอะไรบ้างนะป่ะจริงๆเนี่ยเมืองโบราณเนี่ยนะฉากหลังมันอ่ะจะให้ดูนะติดกับภูเขาเลยอ่ะซึ่งสวยมากๆเดี๋ยวดูนะเห็นป่ะไกลๆตรงนู้นน่ะนั่นน่ะคือภูเขานะแต่สุดยอดมากๆวิวสวยมากๆอยากจะบอกนะจริงๆเดี๋ยวลองดูร้านนี้นะนี่มีแมกเนตด้วยนี่ว้าวเดี๋ยวเผื่อข้างในจะมีร้านอื่นอีกนะเดี๋ยวลองเดินไปดูก่อนนี่ร้านที่2ว้าวคิดว่าถ้าเดินเข้าไปอ่ะน่าจะมีอีกหลายร้านเลยนะเนี่ยข้างในเนี้ยเดี๋ยวลองดูนะป่ะร้านชาก็มีนั่นน่ะชัยไดเบาใช่หรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะดูดิเนี่ยร้านค้าเพียบเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะนี่เขาบอกเข้าฟรีเนี่ยด้านในเนี้ยเนี่ยเฮ้ยลองเดินเข้าไปกันคืออะไรก็ยังไม่รู้เลยนะเห็นมันเขียนว่าฟรีก็เลยเดินเข้ามานะ เนี่ยเหมือนเป็นคำอวยพรเนี่ยอวยพรแบบให้โชคดีอะไรเงี้ยเขียนติดไว้อ่ะเดินเข้ามาก็จะเป็นของขายนั่นเองนะเหมือนทำทางเข้าไว้สวยๆกับเข้ามาก็จะเป็นของขายอ่ะ现在搞活动买2袋3袋ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมุนไพรเป็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นสมุนไพรนะของขายเพียบเลยอ่ะดูนะ
真心一杯敬虚伪，最后一杯敬我们潦草结尾，没伤透的心还能够爱上谁？ คือจริงๆมันก็มีขายมาเนี่ยมีอะไรนะ แต่ว่าเดินออกดีกว่าปะเดี๋ยวไปลองไปดูร้านอื่นนะ นี่ทางออกก็จะเป็นมีคำอวยพรอย่างนี้เยอะไปหมดเลย ว้าวแจ๋วมากๆเลยอะแต่เหมือนแบบหลอกล่อให้เราเดินเข้ามาหรือเปล่าหรือไงขนาดลงมายังเจอกับร้านค้าเลยอะเนี่ยขายพวกน้ำสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยโอเค หลุดพ้นจากร้านนี้แล้วนะไปเดี๋ยวไปเดินที่อื่นกันต่อดีกว่าว้าวนี่ร้านนี้ก็มีขายที่ติดตู้เย็นด้วยเดี๋ยวลองดูนะเผื่อจะซื้อได้เลยอย่างนี้ก็สวยนะนี่ดูดิว้าวนี่ว้าวเดี๋ยวลองดูนะนี่how much ทีอ๋ออันนี้อันละ15นะ15หยวนนี่เดี๋ยวจะเอานี้นี่นะที่เป็นชื่อเมืองว่าลี่เจียงเนี่ยนะแล้วก็นี่แล้วก็นี้สัญลักษณ์ว่าเป็นถึง 4,680 เมตรนะขึ้นกระเช้าไปโอเคเอานี้ด้วยตอนนั้นโอเคโห หลังจากที่เราเดินมาจากตอกตรงนี้ใช่ปะนี่เดินมาเรื่อยๆเราจะมาพบตอกเล็กตอกนี้เลยนะนี่ตรงนี้ที่ดูแล้วแบบเฮ้ยเดินเข้ามามันจะมีอะไรหรอแต่เดี๋ยวให้ดูวิวนะว่าเดินมาแล้วจะมีอะไรนี่มีคนถ่ายรูปด้วยนี่ดูตรงนี้นี่เดินเข้ามาก็จะเป็นลำคลองแบบนี้อีกอะคือคลองอะเรียบไปเลยแล้วคลองน้ำใสมากเลยนะเนี่ยดูดิแล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆอยู่สองข้างแบบนี้เลยนะนี่เฮ้ยคือทุกทีที่เราเจอจะเป็นโคมแดงแบบนี้ใช่ปะแบบนี้แบบนี้แต่อันเนี้ยเป็นโคมสีชมพูโคมม่วงหรือสีชมพูเนี่ยดูดิเฮ้ย เอาจริงๆจะเป็นโคมสีอะไรอ่ะก็สวยเหมือนกันนะเพียงแค่ประดับให้มันสวยอ่ะนึกออกปะเดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่ทางทัวร์เขาจะนัดเราแล้วอ่ะเดี๋ยวจะเดินกลับไป
ทางฝั่งที่เขานัดนะป่ะนี่เดินเรียบคลองอย่างนี้เลยนี่เดินเรียบคลองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะป่ะตอนทางที่เดินมานะมันจะมีร้านค้าที่เป็นแบบอยู่ข้างคลองแล้วก็ต้องเดินบันไดแบบนี้เดินสะพานไม้เข้าไปเลยอะแล้วก็มีคนถ่ายรูปข้างหลังด้วยเห็นป่ะไม่รู้ว่าเขามาถ่ายอะไรเหมือนกันนะมาถ่ายรูปแบบเอาไปใช้ที่ไหนอะไรยังไงเป็นหมดอะไรหรือเปล่านะเนี่ยข้างหลังนะถ่ายรูปกันเนี่ยป่ะป่ะแล้วก็ร้านแถวเนี้ยจะต้องเดินสะพานไม้ข้ามไปอ่ะนี่เก๋มากเลยอ่ะแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบทางเดินแบบนี้เลยอ่ะจริงๆมีร้านค้าข้างบนนั่นอีกนะเนี่ยถ้าไม่ถือว่าเรารีบก็เดินต่อได้อีกนะเนี่ยแต่ก็เดี๋ยวเขานัดเวลาเราแล้วนะต้องเดินกลับไปก่อนแหละป่ะด้านหลังเนี่ยที่เดินเรียบคลองมามีแปลงผักด้วยดูดิเก๋อยู่นะเนี่ยมันทำให้บรรยากาศตรงนี้สวยไปเลยอะหลังจากที่ได้บอกไปว่าหลายๆที่มีให้เช่า power bank เวลาโทรศัพท์แบตหมดใช่ไหมนี่ที่เมืองโบราณลี่เจียงก็มีนะมีทั้งสีเหลืองสีขาวโหสีฟ้าจะเช่าอันไหนดีเช่าแล้วก็เอามาคืนอ่ะเรียกว่าที่เนี่ยเขาคงกลัวว่าคนจะแบบแบตหมดหรือเปล่าก็เลยให้เช่าแล้วก็ชาร์จแบตได้นะเยี่ยมเลยอ่ะประเทศไทยน่าจะมีบ้างเนาะใช่ไหมนี่ก็อยากจะให้ดูนะว่าจากทางที่เราไปมามันยังมีอีกตรอกนึงอยู่ตรงนี้นะนี่ข้างหลังนี้ที่เข้าไปแล้วอ่ะก็มีร้านค้ามีร้านอะไรเพียบเลยนะเยอะแยะมากแต่ว่าเราคงเดินได้ไม่หมดนะมันใหญ่มากเลยไว้มีโอกาสได้กลับมา explore ตรงนี้แบบทั้งวันได้เลยนะใช่ด้านหน้านี้ก็จะมีประดับประดาไปด้วยต้นไม้อย่างเงี้ยเห็นปะนี่ตรงกลางหันที่เราผ่านมาตอนแรกมีหลากหลายพันเลยต้นไม้สวยมากเลยนะใช่เอาจริงๆที่นี่ก็คือแบบสวยมากอ่ะมีหลากหลายโซนหลากหลายจุดมากๆมีทั้งร้านที่เป็นแบบแบรนด์เช่น Starbucks อะไรเงี้ยเยอะแยะ KFC Pizza Hut หรือว่าจะเป็นร้านที่เป็นแบบโลคอลจริงๆก็มีดอกไม้ก็มีแล้วก็เป็นมรดกโลกด้วยโหอะไรมันจะดีไปกว่านี้ใช่ป่ะใครมาเมืองนี้ก็คือลี่เจียงเนี่ยนะพลาดไม่ได้เลยอ่ะจริงๆโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารเที่ยงแล้วนะนี่ไม่รู้ว่าสไตล์อาหารจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะตอนแรกนึกว่าปลาอยู่ข้างในจานแต่ปรากฏว่าคลุมไปด้วยพลาสติกแล้วปลาอยู่ข้างนอกนะเรามีความคิดเหมือนทุกวันปิดมาใช่ไหมล่ะส่วนราคา Soon after กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะถึงเวลาที่เราจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปที่สนามบินที่ลี่เจียงแล้วก็บินไฟล์ในประเทศประมาณ50นาทีต่อไปถึงที่สนามบินคุนหมิงแล้วก็ต่อเพื่ออีกทีนึงเพื่อกลับบ้านนะทริปก็ใกล้จะจบลงแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากเลยนะทริปนี้เพราะว่าประเทศจีนก็จริงๆเป็นที่เที่ยวมันเยอะมากก็เดี๋ยวตามไปที่สนามบินกัน谢谢你再见再见วอเตอร์โอเคตอนนี้ก็มาถึงสนามบินที่เมืองลี่เจียงแล้วนะนี่ ป้ายด้านหลังนี้เลยคือสนามบินลี่เจียงแล้วนะตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะบินภายในประเทศเพื่อที่จะกลับไปคุนหมิงแล้วก็บินต่อเพื่อออกจากประเทศจีนกลับไปสู่ประเทศไทยที่สุวรรณภูมินะก็ตอนนี้เช็คกระเป๋าอยู่แล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันยังไงก็ตอนนี้ก็ต้องลาเมืองลี่เจียงไปแล้วซึ่งก็
รู้สึกสนุกอยู่นะรู้สึกแบบเมืองนี้ก็เมืองใหญ่มีอะไรให้เที่ยวเยอะมีห้างมีอะไรเงี้ยวันหลังก็มีโอกาสก็จะกลับมาได้นะเนี่ยก็บายก็เข้ามาในเกตเรียบร้อยแล้วนะเราจะผ่านตม.ใช่ไหมนี่นั่งรออยู่ด้านในนะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศด้านในว่าเป็นยังไงเอาจริงๆสนามบินก็ไม่ได้ใหญ่มากนะมีแค่เทอร์มินอลเดียวมีแค่แบบตึกเดียวแล้วก็จะแยกเป็น2ฝั่งซ้ายขวานี่ไปนั่งที่เบอร์1ได้แล้วนะครับคนน้อยนะขอไปนั่งที่เบอร์1ได้แล้วนะครับน้อยแล้วก็ได้ของสบายก็นั่ง你把他那个桶然后你梳子放在后面จากการที่ตอนนี้อยู่สนามบินแล้วนะที่เตรียมตัวจะกลับแล้วใช่ปะอยากจะขอรีวิวหรือพูดเรื่องห้องน้ำนิดนึงนะห้องน้ำที่เนี่ยเนื่องจากว่าอยู่หน้าห้องน้ำพอดีแต่จริงๆอ่ะห้องน้ำที่ไหนก็ตามในญี่ปุ่นไม่ใช่ญี่ปุ่นในจีนเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่เราจะพบเจอได้เลยคือจะเป็นส้วมหลุมที่ต้องนั่งยองๆอ่ะแบบสมัยก่อนเหมือนแบบคนไทยสมัยก่อนอ่ะที่ชอบนั่งยองๆใช่ปะซึ่งก็ถามว่าสะอาดไหมมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้ามาเที่ยวอ่ะก็ไม่ได้แย่นะเพราะที่เที่ยวต่างๆนานามันก็ดีที่เที่ยวมันดีอ่ะเพียงแต่ว่าห้องน้ำมันอาจจะนิดนึงแล้วก็พอข้ามไปอ่ะนะแต่ว่าบางที่ที่เขาทันสมัยหน่อยอย่างโรงแรมหรืออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีเป็นส้วมที่เป็นแบบกดชักโครกอ่ะที่เหมือนประเทศไทยสมัยใหม่อ่ะก็อันนั้นก็มีแต่ว่าในหลายๆที่ก็ยังเป็นส้วมหลุมอยู่อย่างร้านอาหารหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็บอกกายฟังแต่ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะเพราะว่าถ้าถ่ายมาเดี๋ยวกลัวคนดูจะน้ำมันก็นิดนึงนะภาพมันจะติดตานะแต่ว่านั่นแหละก็มารีวิวให้ฟังแต่เอาจริงๆแล้วถ้าใครจะอยากมาเที่ยวจีนอ่ะมองข้ามเรื่องนี้ไปนิดนึงก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเข้าโรงแรมอ่ะห้องน้ำก็ดีแล้วโอเคก็เรื่องห้องน้ำก็ประมาณนี้แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนอ่ะแบบมาเที่ยวกันดีกว่าเพราะว่าจริงๆประเทศจริงๆที่เที่ยวดีมากๆและสวยมากๆมองข้ามเรื่องห้องน้ำไปนิดนึงได้ก็จะโอเคด้านในนี้ก็มีร้านค้าพอสมควรนะแต่ว่าร้านกาแฟจะมีร้านเดียวคืออยู่ฝั่งตรงนู้นด้านหลังนู้นร้านกาแฟร้านเดียวนอกนั้นก็จะเป็นร้านขายของทั้งหมดแล้วก็ตอนนี้ใกล้เครื่องบินที่จะบอร์ดแล้วเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินก่อนคือนะตอนเนี้ยเป็นเวลาประมาณ 18:58 นาทีดีเลย์มาได้เกือบจะชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวพอมาดูที่ป้ายจอตรงเนี้ยมันก็ยังโชว์อยู่ว่าเป็นดีเลย์นะมันยังไม่ขึ้นเวลาใหม่เลยแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรแล้วซื้อเลย์มากินแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอดูต่อไปนะว่าการดีเลย์ครั้งนี้จะเป็นยังไงแต่การดีเลย์ก็เกิดขึ้นได้แหละเพราะว่าเราก็ไม่มีทางรู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอเราขึ้นเครื่องบินจริงสถานการณ์หน้างานจะเป็นยังไงเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมแล้วก็รอต่อไปขึ้นมาบนเครื่องบินแล้วเตรียมตัวที่จะบินไปที่คุนหมิงแล้วนะเพื่อจะต่อเครื่องแล้วก็กลับบ้านเย้หลังจากที่ดีเลย์มาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ตอนนี้ได้ขึ้นเครื่องแล้วครับคือว่าตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินคุนหมิงนะแต่ว่าต้องรีบมากเพราะว่าไฟล์บินเราประมาณ4 ทุ่มนิดๆซึ่งตอนนี้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวจากการที่เราดีเลย์มานะซึ่งสนามบินนะหลังจากที่เดินมาเป็นสนามบินที่ใหญ่มากแล้วก็ถ้าเราไม่รีบเดินก็ไม่ทันได้นะนั่นเดี๋ยวให้ดูใหญ่มากตอนนี้คือรีบเร่งสุดๆเพราะว่าเพื่อไปให้ทันไฟล์นะเพราะว่าจะต้องผ่านตม.อีกรอบหนึ่งด้วยตอนนี้ก็ออกจากตม.ไปที่เรียบร้อยแล้วนะจากตอนที่เราต้องวิ่งเพื่อรีบที่จะมาขึ้นมาตม.แล้วมาขึ้นเครื่องใช่ไหมตอนนี้ก็ผ่านเข้ามาแล้วคิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวไปที่เกตก่อนแล้วก็เตรียมตัวกลับประเทศไทยกันจริงๆประเทศจีนเนี่ยได้มาทางเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเที่ยวได้นะแล้วมันก็ฟรีวีซ่าแล้วด้วยอ่ะก็เลยอยากจะแนะนำให้คนที่แบบว่ายังไม่กล้ากลัวจะมาเที่ยวประเทศจีนนะถึงแม้ว่าจะไม่มาเองมากับทัวร์ก่อนก็ได้เพราะมันสะดวกดีมีทั้งรถบัสมีทั้งอะไรบริการเนาะแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลืออย่างเช่นเรื่องการดีเลย์เครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ตลอดทางเลยจนถึงประเทศไทยก็ยังไงก็ต้องบอกลานี่ประเทศจีนไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้มีโอกาสก็จะกลับมาเที่ยวอีกเพราะประเทศจีนใหญ่มากมีหลากหลายเมืองให้ได้เที่ยวเลยนะทั้งรถไฟความเร็วสูงทั้งมรดกโลกอย่างเงี้ยก็ตอนนี้เดี๋ยวไปที่เกตก่อนนะแล้วก็กลับบ้านเรากันแล้วตอนนี้หลังจากที่รอเครื่องบินที่สนามบินคุณหมิงมาสักพักเราก็ได้เข้ามาสู่เครื่องบินแล้วว้าวนี่กลับบ้านสักที นี่ไว้มีโอกาสจะกลับมาอีกเด้อเอามือแตะก่อนว่าจะได้กลับมาอีกเอามือแตะก่อน เฮ้ยขอสวัสดีผู้ร่วมทริปหน่อยบ๊ายบายค่ะกลับแล้ว โอเค แล้วก็ไว้คลิปหน้าจะทำอะไรอีกหรือว่าคลิปหน้าจะมีอะไรอีกก็ติดตามได้ในช่องเลยนะติดกด Subscribe ไว้แล้วเดี๋ยวมีอะไรไปที่ไหนก็เดี๋ยวจะนำมารีวิวให้ดูนะบาย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Mac The Gang ด้วยนะคะ